เข้าอะไรครับ คนขับเรือทำไงอ่ะ ไม่ต้องทำค่ะเรือขับเองค่ะ ยอดเลยใครเนี่ยผู้ผาสุดยอดเลย ใกล้อีกไหมแค่นี้พอไหม ผู้ผาสุดยอดเลยลูก ลงมา ใช่ค่ะเรือมีออโต้ขับค่ะระวังเท้าเพื่อนนะครับระวังเท้าเพื่อน